คนไทยเนี่ยจะชอบกินสุกี้อะไรขนาดนั้นสวัสดีค่ะจากชาแนลพอดวิวค่ะใครเป็นเหมือนวิวบ้างยกมือขึ้นจะเทศกาลไหนจะช่วงเวลาไหนเนี่ยนะอะไรไปละนะสุกี้เวลาวันเกิดไปฉลองที่ไหน MK เพราะว่าขนมฟรีถ่ายรูปฟรีมีคนร้องเพลงให้วันแม่ก็ไปละ MK เดี๋ยวเขาก็มีโปรมีวันแม่อะไรของเขาพอนึกภาพอีเวนท์ที่ต้องรวมตัวกันเยอะๆกินข้าวอะไรก็ MK ค่ะจะรวมญาติเลี้ยงรับปริญญารียูเนียนไม่เจอเพื่อนนานอะไรไป MK หมดนะคะแต่ถ้าดูจากชื่อเนี่ยนะคะสุกี้มันดูญี่ปุ่นแล้วพอไปญี่ปุ่นอ้าวสุกี้ที่เรากินที่ญี่ปุ่นดันไม่เหมือนสุกี้แบบไทยอีกคำถามก็เลยกลายเป็นว่าคนไทยเราไปเอาสุกี้มาจากไหนทำไมถึงชอบกินขนาดนั้นวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยคำว่าสุกี้เนี่ยนะคะใช่ค่ะมันมาจากภาษาญี่ปุ่นมันมาจากคำว่าสุกี้ยากินะหลายๆคนก็เลยเข้าใจว่าอ๋อสุกี้ที่เรากินกันเนี่ยมาจากญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะถ้าเราจะย้อนกลับไปดูต้นกำเนิดของสุกี้ที่เรากินกันในไทยเนี่ยเราต้องย้อนไปดูที่จีนค่ะและบอกเลยว่าเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่นักวิชาการยังเถียงกันอยู่ว่าสุกี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาได้ยังไงมันจะมีนักวิชาการอยู่ประมาณ2สายด้วยกันนะคะที่เขาพูดถึงต้นกำเนิดสุกี้ค่ะสายแรกบอกว่าสุกี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เก่ามากย้อนกลับไปได้สมัยราชวงศ์โจวของจีนเลยนะคะก็คือตั้งแต่ 1,000 กว่าปีก่อนคริสต์ศักราชก่อนจินซีฮ่องเต้รวมแผ่นดินอีกเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยนะเกิดมาจากสมัยราชวงศ์โจวเนี่ยนะคะมันมีภาชนะหนึ่งชื่อว่าติ่งค่ะไอ้เจ้าภาชนะเนี่ยมันเป็นหม้อสำริดขนาดใหญ่ที่มี3ขาทีเนี้ยคนในสมัยราชวงศ์โจวเนี่ยนะคะเขานิยมจะเอาพวกเนื้อสัตว์อะไรมาเคี่ยวในหม้อแบบนี้กันค่ะแล้วเคี่ยวไปเนี่ยนะก็ทำพิธีกรรมแบบของชนชั้นสูงไปด้วยเขาบอกว่านี่แหละคือรากฐานที่มาของหม้อไฟแบบจีนที่เรียกว่าหัวกวนะคะแล้วต่อมาไอ้เจ้าหม้อไฟขนาดใหญ่เนี่ยมันก็พัฒนามาต่อค่ะในสมัยราชวงศ์ฮั่นเขาอะมองว่าหม้อมันใหญ่ไปเขาก็เปลี่ยนเป็นหม้อขนาดเล็กซึ่งไอ้เจ้าหม้อขนาดเล็กเนี่ยคือของใครของมันด้วยนะแล้วพอมันเป็นของใครของมันก็พกพาง่ายมันก็เลยฮิตเพราะว่าคนเนี่ยชอบเอาไปกินในสมัยฤดูหนาวคือเมืองจีนมันหนาวไงเขาก็กินกันเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะด้วยความที่มันฮิตมากๆและประวัติศาสตร์จีนมันยาวนานหลังจากสมัยราชวงศ์ฮั่นไอ้เจ้าหม้อไฟแบบนี้มันก็เลยแพร่กระจายไปทั่วจีนเลยค่ะแล้วมันก็ไปอยู่ในแต่ละท้องที่ใช่ไหมแต่ละท้องที่เขาก็พัฒนาหม้อไฟในแบบของตัวเองให้เข้ากับวัฒนธรรมของเขาอย่างเช่นถ้าเป็นหม้อไฟทางเหนือก็จะเน้นแบบรสชาติง่ายๆต้มเนื้อสัตว์เยอะๆอย่างพวกหม้อไฟเนื้อแกะของปักกิ่งแต่ถ้าไปทางใต้เนี่ยรสชาติน้ำซุปก็จะซับซ้อนขึ้นบางทีก็จะเผ็ดร้อนอย่างที่เราคุ้นเคยกันก็จะเป็นซุปแบบหม่าล่าหรือว่าซุปเสฉวนอย่างนี้นะคะตัดภาพมาที่นักวิชาการอีกสายหนึ่งเขาบอกว่าโนหม้อไฟเนี่ยไม่ได้เริ่มจากพวกชาวจีนฮั่นเองนะแต่มันเริ่มมาจากพวกมองโกต่างหากคือพวกมองโกเนี่ยเขาเป็นพวกชาตินักรบที่เป็นนักรบเล่ร่อนใช่ไหมชอบขี่ม้าไปตามทุ่งหญ้าต่างๆทีเนี้ยเขาก็จะมีหมวกของเขาเป็นหมวกแบบหมวกเหล็กเขาบอกว่าในสมัยที่ชาวมองโกขี่ม้าเร่ร่อนไปตามที่ต่างๆเนี่ยนะเวลาที่เขาต้องการจะทำอาหารเขาก็ไม่ได้มีอุปกรณ์การทำอาหารไปด้วยเยอะแยะเขาก็จะใช้ไอ้เจ้าหมวกเหล็กของเขานี่แหละเอามาต้มเนื้อสัตว์นะคะเป็นจุดกำเนิดของหม้อไฟแล้วตอนที่เจงกิสข่านกุบไลข่านมายึดจีนเกิดราชวงศ์หยวนเนี่ยเขาก็เอาสิ่งนี้มาเผยแพร่นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าวิธีกินแบบนี้แพร่ไปทั่วจีนเลยค่ะนักวิชาการ2สายเล่าไม่เหมือนกันแต่ที่เหมือนกันคือในสมัยราชวงศ์หยวนหมิงแล้วก็ชิง3ราชวงศ์สุดท้ายของจีนเนี่ยนะคะหม้อไฟในฮิตมากโดยเฉพาะในหมู่ชนชั้นสูงค่ะถึงขนาดที่ว่านี่กลายเป็นอาหารโปรดของซูสีไทเฮาแล้วก็อาหารโปรดของจักรพรรดิเฉียนหลงเลยนะแล้วนึกภาพว่าอาหารที่จักรพรรดิยังชอบสิมันก็ฮิตมากๆพอฮิตมากๆปุ๊บมันก็เลยแพร่ไปตามพวกหมู่ชนชั้นสูงของจีนชนชั้นสูงก็กินตามขุนนางก็กินคนรวยก็กินใครมีอันจะกินก็กินหม้อไฟแบบนี้ละค่ะและผู้คนที่มีฐานะพวกนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีหน้าที่ต้องเดินทางไปตามที่ต่างๆมีทั้งพ่อค้ามีทั้งราชทูตมีทั้งนู่นทั้งนี่เวลาที่เขาไปที่ไหนเขาก็เอาวิธีการกินหม้อไฟแบบนี้เอาไปเผยแพร่ด้วยดังนั้นเหล่าชาติใกล้เคียงทั้งหลายก็เลยได้รับอิทธิพลการกินแบบนี้ของจีนไปค่ะไม่ว่าจะเป็นในเกาหลีซึ่งได้เป็นตั้งแต่สมัยยุคโชซอนนะเขาก็ไปมีหม้อไฟในแบบของเขาถึงปัจจุบันเนี้ยเราไปดูอาหารเกาหลีส่วนใหญ่เราจะเจอว่าเขาจะใช้วิธีปรุงสำเร็จมาก่อนแล้วตักใส่หม้อร้อนมาเสิร์ฟแต่มันก็ยังมีบางร้านที่ยังทำแบบสมัยโบราณอยู่คือมาเป็นหม้อไฟให้ต้มกันเองตรงข้างหน้าเลยค่ะส่วนในญี่ปุ่นเนี่ยนะเขาบอกว่าย้อนไปได้ตั้งแต่สมัยแบบโจมงแล้วเขาก็ไปมีวิวัฒนาการอะไรของเขาแตกสายมานะคะจนกระทั่งกลายเป็นสุกิยากิกับชาบูซึ่งสุกิยากินะวิธีกินส่วนใหญ่จะไม่ใช่แบบว่าน้ำท่วมแบบที่คนไทยเรากินนะสุกิยากิคือเน้นเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะลงไปผัดกับน้ำคลุกคลิกนิดหน่อยแล้วก็ใส่ผักค่ะในขณะที่ชาบูจะเน้นต้มจุ่มๆมากกว่าแล้วก็จะเป็นน้ำใสนะคะเรื่องนี้จริงๆวิวเคยทำเอาไว้อีกคลิปนึงแล้วว่าสุกิยากิของญี่ปุ่นอะไรเป็นยังไงไปฟังคลิปนั้นเอาแต่ใดๆก็ตามสังเกตไหมว่าอ้าวแล้วในเมื่อสุกิยากิที่มันไปพัฒนาที่ญี่ปุ่นมันไม่ได้เหมือนสุกี้ของเราแปลว่าเราไม่ได้เอาสุกี้มาจากญี่ปุ่นหรอแล้วทำไมเราถึงเอาชื่อสุกี้มาล่ะใน
ไทยเราสุกี้มาจากไหนต้องบอกว่ากลับมาดูที่ประวัติศาสตร์ไทยเรานะคะก่อนที่สุกี้เนี่ยจะเข้ามาที่ไทยเราเนี่ยมีวัฒนธรรมการล้อมวงกินข้าวอยู่แล้วค่ะปกติเราก็จะจัดเป็นสำรับอะไรใช่ไหมเราไม่มีหรอกวัฒนธรรมการมาทำกับข้าวบนโต๊ะหรือว่าการมาทำกับข้าวกลางวงที่เรานั่งล้อมวงที่พื้นกินกันนะคะมันไม่ใช่วัฒนธรรมไทยเราเลยอ่ะคือไปดูในตำราอาหารแบบโบราณก็ไม่ได้มีอาหารประเภทแบบนี้ที่จะมานั่งล้อมวงหรือมาปิ้งกันไปกินกันไปก็เลยไม่ได้มีอาหารประเภทหม้อไฟเนี่ยเข้ามาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะจนกระทั่งมาสมัยร.5 นะคะช่วงนั้นเนี่ยมีชาวจีนโพ้นทะเลเข้ามาที่ไทยค่อนข้างเยอะแต่ว่าชาวจีนโพ้นทะเลที่มาในสมัยร.5 เนี่ยส่วนมากก็มาเป็นแรงงานค่ะคือยังไม่ใช่พวกชนชั้นสูงไม่ใช่อะไรดังนั้นคนที่จะเข้ามาแล้วเป็นชนชั้นสูงมีน้อยพวกหม้อไฟก็เลยเข้ามาที่ไทยแล้วก็ไม่ได้แพร่หลายไม่ได้อะไรกว่าหม้อไฟแบบจีนจะมาแพร่หลายในไทยจริงๆเนี่ยนะคะก็ต้องข้ามมาช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2แล้วค่ะตอนนั้นเนี่ยนะคะในไทยมีชุมชนชาวจีนมากขึ้นและชุมชนชาวจีนในไทยนี่ก็เข้มแข็งมากขึ้นมีการเปิดร้านอาหารจีนมีฐานะทางการเงินอะไรที่ดีพอที่จะแบบว่าสามารถเปิดร้านหม้อไฟหรือว่าตั้งหม้อไฟกินกันได้เพราะอย่าลืมว่าชาวจีนยุคหลังๆที่อพยพมาเนี่ยไม่ได้มีแต่แรงงานแบบเดียวแล้วนะคะมีพวกที่หนีคอมมิวนิสต์มีพวกที่เป็นคนรวยเป็นผู้ดีเก่ามีอะไรหนีมาด้วยดังนั้นในไทยตอนนั้นเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลนี้ไปด้วยเริ่มมีการทำหม้อไฟแบบจีนเต็มตัวเข้ามาแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่ใช่อาหารที่แพร่หลายนะคะยังไม่ได้มีแบบร้านสุกี้โดยเฉพาะมันยังเป็นแค่เมนูนึงในร้านอาหารจีนเท่านั้นซึ่งเอาจริงๆนะทุกคนตอนเข้ามาแรกๆเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอาหารเฉพาะกลุ่มพอสมควรเลยนะคะเพราะว่าสุกี้ยุคแรกเนี่ยเป็นสุกี้สไตล์ไหหลำที่เข้ามาค่ะดังนั้นพวกเนื้อสัตว์ที่ใส่ลงไปเนี่ยนะคะก็จะเป็นเนื้อหมักกับเต้าหู้ยี้เต้าเจี้ยวแล้วก็พวกผงพะโล้ทุกคนน้ำจิ้มก็จะเป็นแนวแบบเต้าหู้ยี้ผสมน้ำมันงาอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆในสมัยนั้นเนี่ยไม่คุ้นปากคนไทยเท่าไหร่หรอกค่ะคนที่สั่งส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำคือเป็นเหมือนนับชาวจีนไหหลำที่คิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนก็จะสั่งเมนูพวกนี้ไปแต่ก็นั่นแหละทุกคนตามสไตล์ร้านอาหารในไทยนะคะขายอยู่ในไทยจะขายแต่ชาวไหหลำโพ้นทะเลมันก็ไม่ได้ไงเขาก็ต้องคิดว่าทำยังไงให้ถูกปากคนไทยคือหม้อไฟแบบจีนตอนนั้นมันไม่ตอบโจทย์จริงๆนะคะตอนนั้นเนี่ยมันก็มีร้านอาหารในไทยก็คิดกันว่าทำยังไงหน้าถึงจะเข้ากับรสชาติที่คนไทยคุ้นเคยมากขึ้นดังนั้นจากเดิมหม้อไฟแบบไหหลำไม่ตอบโจทย์เขาก็เลยเปลี่ยนกันมาเป็นหม้อไฟแบบกวางตุ้งค่ะหม้อไฟแบบกวางตุ้งเนี่ยจะไม่เน้นเนื้อหมักแล้วแต่เขาจะเน้นเนื้อสไลด์บางๆมากกว่าน้ำจิ้มก็จะไม่เป็นเต้าหู้ยี้เหมือนเดิมแต่จะเป็นซอสที่แบบปรุงรสด้วยน้ำตาลด้วยซีอิ๊วเติมพริกลงไปเติมกระเทียมลงไปเนี่ยแค่พูดถึงวัตถุดิบที่ใส่ลงไปนะในฐานะคนไทยคนหนึ่งก็รู้สึกว่าคุ้นเคยกว่าเยอะและคือจินตนาการออกว่ารสชาติแบบนี้ฉันกินได้น้ำจิ้มสุกี้แบบนี้เนี่ยนะคะก็เลยกลายเป็นน้ำจิ้มแบบที่เราใช้กินสุกี้กันมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะทีนี้แหละน้ำจิ้มตัวนี้ก็เลยกลายเป็นจุดขายสำคัญเลยนะคะที่แต่ละร้านก็จะพยายามผสมน้ำจิ้มด้วยสูตรของตัวเองบางร้านใส่ไข่แดงดิบลงไปบางร้านใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นสไตล์คนไทยทุกคนเราเป็นคนชอบอาหารกันนะคะดังนั้นอะไรที่ใส่ลงไปแล้วรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็ใส่ปรุงไปเราไม่คิดหรอกว่าจะต้องทำเหมือนออริจินอลนะคือเรียกได้ว่ามันเริ่มผสมรากความเป็นจีนกับความเป็นไทยที่ชอบอะไรผสมผสานละเพราะอะไรเพราะคนไทยแปลว่าอิสระค่ะทุกคนดังนั้นหม้อไฟแบบจีนที่แต่เดิมไม่ถูกปากคนไทยตอนนี้ก็เริ่มถูกปากคนไทยขึ้นมาแล้วบังเอิญว่าช่วงที่มันเริ่มถูกปากคนไทยช่วงตรงๆกับยุคประมาณ60เนี่ยมันด้านเป็นยุคที่มีเพลงหนึ่งดังมากทั่วโลกนะคะนั่นก็คือเพลงอุเอโวมุยเตะอารุโกะค่ะซึ่งพูดชื่อไปเนี่ยคนไทยจะงงมากว่าฮะเพลงอะไรไม่เคยได้ยินชื่อก็ไม่คุ้นเลยวิวออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าวิวก็ไม่เคยได้ยินชื่อเพลงนี้สักเท่าไหร่เหมือนกันนะแต่เชื่อเถอะถ้าไปถามคุณพ่อคุณแม่นะแทบทุกคนเคยได้ยินเพลงนี้แน่ๆรู้จักเพลงนี้แน่ๆค่ะเพราะจริงๆแล้วมันคือเพลงที่ร้องว่านะแค่ร้องแค่นี้ทุกคนก็รู้แล้วมันคือเพลงสุกี้ยากิคือเวลาคนญี่ปุ่นฟังเขาจะนึกถึงแบบบ้านเกิดเมืองนอนคิดถึงครอบครัวเขาก็เลยไม่เรียกชื่อเพลงนี้กันจริงๆนะคะเขาตั้งชื่อเล่นให้กับเพลงนี้ว่าสุกี้ยากิเพราะสุกี้ยากิในที่ญี่ปุ่นมันก็คืออาหารที่นั่งล้อมวงกันกินกับครอบครัวต้มกันแบบเหมือนที่เราดูในซีรีส์ญี่ปุ่นนั่นแหละวันไหนที่เขารู้สึกว่าอยากจะรวมตัวกันเขาก็จะกินสุกี้ยากิกันทีนี้ช่วงนั้นคนไทยเห่อความเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วความเป็นจีนสมัยนั้นมันยังไม่เก๋ไงทุกคนมันยังไม่แบบว่ามีกำแพงเมืองจีนที่เราปีนลงมากันไม่ได้แบบทุกวันนี้นะคะดังนั้นค่ะคนที่ขายพวกเมนูพวกนี้เขาก็เลยคิดว่าอยากกระนั้นเลยเมนูที่เรากำลังขายกันอยู่นั้นเราเอาชื่อสุกี้ยากิมาตั้งดีกว่าก็เลยแทนที่จะเรียกว่าหม้อไฟแบบจีนหัวกลัวอะไรเรียกสุกี้ยากิดีกว่าในเชิงการตลาดจากเดิมที่เป็นหม้อไฟเสิร์ฟอยู่เป็นหนึ่งในเมนูในร้านอาหารจีนก็เปลี่ยนว่าไม่ฉันจะขายสุกี้อย่างเดียวทั้งร้านก็ย่อมได้หรือบางร้านบอกโอ้ยฉันเป็นสตรีทฟู้ดจะให้มานั่งจุ่มต้มเองเสียเวลารีบกินรีบลุกไปได้แล้วเดี๋ยวคนใหม่เข้ามาเอางี้ฉันต้มให้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วกันเรียกสุกี้เหมือนกันอ้าวไม่ชอบแบบน้ำหรอชอบแห้งๆได้งั้นฉันผัดเป็นสุกี้แห้งเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสรุปคือเมนูสุกี้เนี่ยคือเมนูที่แสดงความเป็นคนไทยมากๆทุกคนเราสามารถเอาหม้อไฟไหหลำจากจีนมาเปลี่ยนสูตรเป็นจีนกวางตุ้งแล้วเรียกชื่อด้วยญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็สามารถเปลี่ยนคอหลักของเมนูทั้งหมดที่แปลว่าการนั่งจุ่มต้มด้วยกันเป็นว่าเอาไม่ต้องต้มก็ได้ฉันผัดก็ได้เนี่ยแล้วเราก็ยังเรียกชื่อเดิมนะคะนี่แหละค่ะคือความอิสระของคนไทยและด้วยความที่เมนูนี้มันครีเอ
เอทมาด้วยความอิสระของคนไทยถูกจริตคนไทยในทุกแง่มุมก็เลยไม่แปลกค่ะที่คนไทยเราจะชอบกินสุกี้นะคะแต่ถามว่าทุกวันนี้เราครีเอทเมนูสุกี้กันไปไกลขนาดแบบสุกี้ผัดแห้งแล้วเนี่ยการนั่งต้มแบบหม้อไฟมันหายไปไหมก็บอกเลยว่าไม่หายจ้าคือไม่ใช่ว่าวิวัฒนาการไปแล้วเราจะไม่กินแบบเดิมนะแบบเดิมเราก็กินเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีร้านหนึ่งที่มันอยู่ในความทรงจำของทุกคนแล้วมันทำให้พวกเราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเมนูหม้อไฟเนี่ยนะมันเป็นเมนูที่อยู่ในความทรงจำมันคือความอบอุ่นความเป็นครอบครัวแล้วเขาทำให้เมนูหม้อไฟธรรมดาเนี่ยกลายเป็นหม้อไฟแบบพิเศษพออยู่ไปนานๆมันก็กลายเป็นความคุ้นเคยของพวกเราได้นะคะนั่นก็คือร้าน MK สุกี้นั่นเองค่ะจะเล่าให้ฟังว่าทุกคนรู้ป่าวว่าก่อนที่จะมาเป็นร้าน MK สุกี้แบบทุกวันเนี่ยที่แบบสุกี้ก็คือ MK ก็คือสุกี้เนี่ยนะตอนที่เขาเปิดร้านแรกสุด MK ไม่ใช่ร้านสุกี้นะคะ MK เป็นร้านอาหารไทยค่ะทุกคนเป็นร้านอาหารไทยแค่ห้องเดียวคูหาเดียวอยู่ที่สยามสแควร์และเจ้าของร้านอาหารไทยนั้นไม่ใช่คนไทยค่ะเป็นชาวฮ่องกงค่ะชื่อว่าคุณมาคองคิงยีเห็นชื่อเขาไหมพอจะรู้แล้วไหมว่า MK มาจากอะไรนี่แหละมาจากชื่อเจ้าของคนแรกคุณมาคองคิงยีนะคะตอนนั้นน่ะเขาเหมือนเขาไปได้ที่สยามสแควร์มาแล้วเขาก็อยากจะเปิดร้านอาหารไทยแต่ด้วยความตัวเองเป็นคนฮ่องกงก็ต้องมีแม่ครัวเขาก็เห็นว่ามีคุณป้าอยู่ข้างบ้านคนนึงเป็นแม่บ้านธรรมดาอยู่ที่บ้านนี่แหละแต่ว่ามีฝีมือการทำอาหารไทยนะชื่อคุณป้าทองคำเมฆโตก็เลยไปชวนคุณป้าเนี่ยบอกว่ามาเป็นแม่ครัวให้หน่อยทำไปทำมาคุณมาคองคิงยีไม่อยากทำแล้วอยากจะกลับประเทศนะคะก็เลยบอกคุณป้าทองคำบอกว่าขายร้านให้เอาไหมให้ผ่อนทีละนิดทีละน้อยคุณป้าทองคำก็โอเคตกลงก็เลยกลายเป็นเจ้าของร้าน MK ต่อมาแล้วคุณป้าทองคำนี่แหละก็ค่อยๆทำให้ร้าน MK เนี่ยนะคะเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเมนูเด็ดของ MK ยุคแรกแบบแรกสุดๆเลยนะก็มีตั้งแต่ข้าวมันไก่เนื้อตุ๋นผัดไทยผัดขี้เมาเนื้อย่างเกาหลีเตาถ่านยำแซ่บๆแล้วก็บางทีก็ทำเค้กขายตอนปีใหม่ด้วยคือทำทุกอย่างก็คือทำแบบร้านอาหารไทยทุกคนและด้วยความที่ร้านอาหารไทย MK ยุคนู้นเนี่ยนะคะอาหารก็อร่อยคุณป้าก็ใจดีเป็นกันเองกับลูกค้าคือไม่คิดเล็กคิดน้อยกับลูกค้าโดยเฉพาะอย่างพวกนิสิตจุฬาอย่างเงี้ยมีคนเล่าเลยนะคะบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยนิสิตจุฬาชอบไปกินร้านคุณป้ากันก็จุฬาเดินมาสยามใกล้ๆใช่ปะบางทีกินอยู่ไม่มีเงินจ่ายสั่งเมนูแพงไปซะหน่อยคุณป้าบอกไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังมีแล้วค่อยมาจ่ายลูกอย่างเงี้ยคือเลี้ยงเป็นลูกเป็นหลานอะดูแลกับคนในครอบครัวนะคะลูกค้าก็เลยติดใจคุณป้ากันใหญ่ติดใจทั้งฝีมือติดใจทั้งความน่ารักของคุณป้าและหนึ่งในลูกค้าที่ติดใจมากๆนะคะก็คือคุณฤทธิ์ธีรโกเมนซึ่งเป็นวิศวกรไฟฟ้าติดใจรถมือคุณป้ามากๆแต่อาจจะไม่ได้ติดใจรถมือคุณป้าอย่างเดียวนะอาจจะติดใจลูกสาวคุณป้าด้วยนะคะก็มากินที่ร้านมาจีบมาอะไรจนกระทั่งสุดท้ายได้แต่งงานกันกลายเป็นลูกเขยคุณป้าไปเลยปรากฏข้ามมาปี 2527 มีคนมาชวนบอกว่าอยากเอาร้านขึ้นห้างไหมคนที่มาชวนเนี่ยคือคุณสำริดจิราธิวัฒน์ซึ่งเป็นประธานกลุ่มเซ็นทรัลตอนนั้นเลยทั้ง3คนก็โอเคงั้นเอา MK ขึ้นห้างใช้ชื่อว่า Green MK นะคะคนที่ไปทำก็จะเป็นคุณยุพินกับคุณฤทธิ์นึกภาพนะว่าครอบครัวเนี่ยต้องแบบใจกล้าขนาดไหนคือต้องทั้งกล้าทั้งมองการไกลว่าฉันรอดแน่ๆถึงกล้าลงทุนอะไรแบบนี้ทุกคนแล้วบอกเลยว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากนะคะเพราะว่าสาขาที่ลาดพร้าวเนี่ยคุณยุพินเป็นคนดูแลใช่ปะทีเนี้ยคุณยุพินน่ะก็มีนิสัยเหมือนกับคุณป้าทองคำนั่นแหละคือใส่ใจร้านสุดๆไม่ใช่ว่าทิ้งให้ลูกน้องทำอะไรทำคุณยุพินมาดูแลเองทุกวันนะคะตั้งแต่เช้าแบบเช้าตรู่ก็ไปจ่ายตลาดไปอะไรตีสี่ตีห้าแล้วก็เข้ามาดูแลร้านตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดอ่ะทีเนี้ยสมัยนั้นนะทุกคนมุกที่บอกว่าไปเดินอยู่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วบอกไปเดินใต้ถุนบ้านพีทพัชระเนี่ยยังไม่เกิดนะคะเพราะว่าครอบครัวจิราธิวัฒน์เขายังไม่ได้มาอยู่เซ็นทรัลเวิลด์สมัยนั้นเขายังอยู่ตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวกันอยู่ดังนั้นตอนเช้าเนี่ยคุณสำริดเขาก็ตื่นมาออกกำลังกายตรงบริเวณเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นแหละก็เดินออกกำลังกายไปด้วยตรวจห้างไปด้วยมาทีไรก็เจอคุณฤทธิ์กับคุณยุพินเนี่ยเตรียมร้านเตรียมวัตถุดิบเตรียมนู่นเตรียมนี่ตอนเช้าตลอดคุณสำริดเนี่ยก็เลยประทับใจมากนะคะประกอบกับช่วงนั้นสุกี้กำลังเริ่มมาละคุณสำริดก็เลยไปบอกว่าเนี่ยที่เซ็นทรัลลาดพร้าวยังไม่มีร้านสุกี้เลยเปิดร้านสุกี้ไหมตอนแรกนะคุณฤทธิ์ก็แบบไม่อยากรับคำชวนคือเขาทำร้านอาหารไทยอยู่นึกออกปะอยู่ดีๆจะไปเปิดร้านสุกี้แต่คุณป้าทองคำกับคุณยุพินเนี่ยเป็นคนแบบมีแพชชั่นแล้วก็มองการไกลไงมองว่าเฮ้ยอันนี้ทำเราได้ทำเรารอดสุกี้นี่ขายดีแน่นะคนแน่ๆพอ2คนนี้อยากทำปุ๊บคุณฤทธิ์ก็เลยตกลงนะคะทุกคนก็ลองทำดูลองก็เลยกลายมาเป็นร้าน MK สุกี้ตั้งแต่ปี 2529 นั่นแหละแล้วบอกเลยว่าการตัดสินใจครั้งนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากเพราะก็อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้นับตั้งแต่สาขาแรกของ MK ในเซ็นทรัลลาดพร้าวนั้นมาจนถึงปัจจุบัน MK สุกี้มีสาขามากกว่า400สาขาในประเทศไทยแล้วก็มีในต่างประเทศอีกกว่า20สาขาด้วยนะคะแต่อะไรล่ะคะคือสิ่งที่ทำให้ MK เนี่ยเป็นร้านสุกี้ที่อยู่ครองใจคนไทยมายาวนานขนาดนี้เรื่องของเรื่องก็คือ MK เนี่ยนะคะเขาจัดโพสิชันตัวเองว่าเป็นสถานที่สำหรับ gathering moment หรือพูดง่ายๆเป็นภาษาไทยคือเขาจัดพื้นที่ของตัวเองเนี่ยให้เป็นช่วงเวลาการรวมตัวกันของครอบครัวค่ะไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันหยุดราชการวันสอบเสร็จวันเรียนจบหรือแม้แต่วันที่เราคิดไม่ออกว่าจะกินอะไร MK ก็มักจะเป็นคำตอบของครอบครัวเสมอๆนะคะเอาง่ายๆอย่างตัววิวเองนะก็เหมือนที่เล่าไปตอนต้นคลิปละค่ะแต่ก่อนนะโอกาสพิเศษอะไรคิดไม่ออกไปร้านไหนดีกินอะไรไป MK ตลอดนะคะ
นึกภาพย้อนไปโมเมนต์สำคัญในชีวิตนะอย่างแบบทำสแตนกีฬาสีกับเพื่อนทำเสร็จไปเลี้ยงกันที่ไหนไปเลี้ยงกันที่ MK ดังนั้นมันก็ไม่แปลกเลยนะคะเวลาที่เราจะนึกถึงโมเมนต์ในชีวิตที่แบบต้องการจะเฉลิมฉลองรวมตัวคนเยอะๆเรามักจะนึกถึง MK ค่ะแล้วทุกวันนี้นะฟิวก็ยังไป MK อยู่ทุกแบบ3 วัน 5 วันไปกินสุกี้บ้างไปกินอาหารจานเดียวบ้างคือไปกินแล้วมันรู้สึกอบอุ่นนะทุกคนมันกลายเป็นแบบคอมฟอร์ตฟู้ดไปแล้วอะคือสำหรับวิวจะรู้สึกว่า MK อยู่ในทุกช่วงวัยของคนไทยเราเลยตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงอายุในบ้านเลยนะคะคืออยู่คู่ครอบครัวไทยแบบแท้จริงมากๆอะแล้วทุกคนรู้ไหมว่าความสุขของการได้นั่งกินสุกี้รวมตัวกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยนะมันเกิดจากความใส่ใจของ MK ซึ่งเป็น DNA ตั้งแต่วันแรกของคุณป้าทองคำวันนั้นนั่นแหละคือในด้านคุณภาพอาหารนะบอกเลยว่า MK ใส่ใจเรื่องนี้มากๆระดับที่ว่าอาหารที่ขายใน MK เนี่ยนะคะตั้งแต่ยุคแรกๆไปจนถึงยุคนี้ถ้าคนที่บ้านของคุณยุพินคุณฤทธิ์ซึ่งเป็นเจ้าของ MK ปัจจุบันเนี่ยนะไม่สามารถมั่นใจกับสิ่งนี้ได้เขาก็จะไม่เอาสิ่งนี้มาเสิร์ฟในร้านคือมันต้องปลอดภัยในระดับที่ใกล้คนที่บ้านตัวเองกินก่อนถึงจะเอามาขายลูกค้าดูแลลูกค้าเหมือนดูแลคนในครอบครัวแบบนี้นี่แหละคือ DNA ของ MK ตั้งแต่ยุคแรกนะคะมันก็เลยทำให้ทุกครั้งที่เราไป MK ทุกวันนี้เราก็จะรู้สึกว่าบรรยากาศมันยังมีความอบอุ่นมีความเป็นครอบครัวอยู่แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่ามีความอบอุ่นมีความเป็นครอบครัวแล้วเขาจะเชยแบบฟรีซตัวเองไว้ตั้งแต่วันแรกที่เป็นร้านอาหารไทยนะ MK เขาพัฒนาตลอดนะคะโดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเป็นอะไรที่เขาลงทุนมากๆเพื่อที่ว่าเขาจะยกระดับประสบการณ์การกินของเราค่ะอะไรที่เขาเห็นแล้วว่าทำแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นประสบการณ์การกินดีขึ้นเขาทำหมดนะคะบอกเลยว่า MK เนี่ยเขาเป็นร้านสุกี้ที่ใช้หม้อไฟฟ้ามาตั้งแต่วันแรกเลยนะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยมีข่าวแก๊สระเบิดบ่อยมากแล้วด้วยความที่คุณฤทธิ์เป็นวิศวกรไฟฟ้าอยู่แล้วก็เลยออกแบบหม้อสุกี้ไฟฟ้าเป็นเจ้าแรกของไทยเลยค่ะซึ่งเตาไฟฟ้า MK ยุคแรกเนี่ยนะใครทันยุคนี้ยังเป็นเตาแบบตั้งบนโต๊ะอยู่เลยยังไม่ได้ฝังลงไปในโต๊ะแบบทุกวันนี้นะถ้าวิวจำไม่ผิดหน้าตามันจะเป็นฐานขึ้นมาแล้วก็มีแบบปลั๊กลงมาเสียบซึ่งสมัยนั้นเนี่ยมันปลอดภัยขึ้นละแต่มันก็ยังไม่ได้สะดวกเท่าไหร่เพราะมันยังมีสายอะไรอยู่เขาก็เลยพัฒนากลายมาเป็นเตาฝังโต๊ะแบบทุกวันนี้ที่เราได้กินกันนี่แหละเห็นปะคือมันเปลี่ยนเจนตามแบบการตอบโจทย์ลูกค้าตั้งแต่แก๊สไม่ปลอดภัยงั้นไฟฟ้ามีปลั๊กงั้นเราฝังโต๊ะหรืออีกอันนึงที่เป็นเทคโนโลยีมากๆแล้วเราเห็นใน MK ทุกวันนี้นะคะก็คือการเอาหุ่นยนต์มาเสิร์ฟอาหารนี่แหละคือมันก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่ที่ทำให้เด็กๆตื่นเต้นเวลาครอบครัวไปกินเด็กๆก็แบบอุ๊ยหุ่นยนต์มาเสิร์ฟแล้วเราเนี่ยอาจจะรู้สึกแค่ว่ามันสะดวกสบายแต่ว่าเด็กๆเขาตื่นเต้นเวลาเห็นหุ่นยนต์กันค่ะแล้วอย่างการออเดอร์อาหารนะเห็นไหมเขาพัฒนามาจนกลายเป็นแบบแท็บเล็ตกดได้เองแล้วนะคะก็ลดความผิดพลาดไปอะไรไปสำหรับคนที่ถนัดเทคโนโลยีหรือว่าเป็น introvert ไม่อยากคุยกับพนักงานก็แค่กดชีวิตดีสบายมากส่วนใครที่อาจจะไม่ถนัดแท็บเล็ตเนี่ยนะคะตอนนี้เมนูเล่มๆก็ยังมีให้ใช้อยู่นะสามารถสั่งกับพนักงานได้เหมือนเดิมเลยคือเรียกได้ว่าเก็บครบทุกกลุ่มนะคะในขณะที่ถ้าสมมติใครไม่ถนัดขอให้พนักงานสั่งให้เขาก็ยังสั่งให้อยู่เขายังใส่ใจคือคนกลุ่มใหม่ที่ชอบเทคโนโลยีเขาก็เอาคนกลุ่มเก่าที่ไม่ถนัดเทคโนโลยีเขาก็ไม่ได้ทิ้งแล้วก็ไม่ใช่พัฒนาแค่ด้านแบบเทคโนโลยีอย่างเดียวนะด้านอารมณ์ความรู้สึกเขาก็ดูแลด้วยนะคะเช่นหรือเป็นเตาไฟฟ้าละเตาไฟฟ้ามีจุดต่างจากเตาแก๊สคือมันร้อนช้าน้ำเดือดไม่ทันใจเหมือนแก๊สกลัวลูกค้าโมโหหิวเขาก็เห็นปัญหาจุดนี้แล้วเขาก็ลงไปแก้ด้วยการที่เขาอุ่นน้ำซุปให้ร้อนอยู่แล้วตลอดเวลาค่ะดังนั้นลูกค้ามาปุ๊บน้ำซุปมันร้อนอยู่แล้วไงเปิดเตาไฟฟ้าแป๊บเดียวน้ำก็เดือดละยังไม่พอถึงเขาจะเป็นร้านสุกี้แต่เขาก็มีอีก2เมนูหลักๆที่พวกเราชอบกันมากๆรู้ไหมว่าเขาออกสิ่งนี้มาเพื่อดูแลจิตใจลูกค้านะคะก็คือเมนูติ่มซำกับเมนูเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบที่พวกเราชอบกินกันนั่นแหละเป็ดย่าง MK ทุกคนเขาออกมาเพราะกลัวลูกค้าในหิวระหว่างรอต้มสุกี้ก็สั่งเป็ดกินรอไปก่อนไงแล้วทุกวันนี้ติ่มซำกับเป็ดย่าง MK คือกลายเป็นซิกเนเจอร์ของ MK ที่ทำให้แตกต่างจากร้านอื่นไปแล้วนะจะบอกว่าสมัยก่อนคอนโดแดงๆแบบที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยไม่มีนะคะจานซ้อนๆนี่ไม่ใช่เลยนะสมัยก่อนเนี่ย MK ก็เหมือนร้านอื่นๆค่ะเสิร์ฟอาหารเป็นจานทีเนี้ยด้วยความที่ประเภทอาหารของ MK มันคืออาหารที่เอาไปต้มคนมันก็จะต้องสั่งหลายๆจานเยอะๆอยู่แล้วที่บนโต๊ะก็วางจานไม่พอกันค่ะเขาก็เลยต้องออกแบบนวัตกรรมเป็นการซ้อนจานแบบคอนโดขึ้นมาอย่างคอนโดแดงนี่นะเขาก็ออกแบบเองเลยเนี่ยนะคะก่อนที่จะมีคนเนี่ยเอามาใช้กันอย่างแพร่หลายจนเราเห็นไปทั่วแบบทุกวันนี้นี่แหละค่ะซึ่งยุคแรกๆยังไม่ใช่คอนโดแดงทุกวันนี้นะแต่มันจะเป็นลักษณะของขดลวดนะคะขดลวดแล้วก็เอาจานเนี่ยเสียบเข้าไปซึ่งประหยัดพื้นที่บนโต๊ะไปเยอะมากนี่ยังไม่นับที่เขาแบบว่าสามารถดึงโต๊ะออกมาข้างๆได้อีกนะที่แบบให้วางเพิ่มได้อีกนิดนึงอะแต่ทีเนี้ยถามว่าแล้วทำไมมันเกิดกลายเป็นคอนโดแดงเพราะเขาไม่หยุดนิ่งค่ะเขาเห็นแล้วว่าโอเคคอนโดเนี่ยมันแก้ปัญหาพื้นที่บนโต๊ะได้แต่ MK เนี่ยเป็นร้านอาหารครอบครัวแต่ละครอบครัวที่มาเด็กเยอะแล้วคอนโดอย่างเงี้ยเป็นจานกระเบื้องวางซ้อนๆกันเด็กเดินไปเดินมาอุ๊ยอันตรายไม่เหมาะ MK เนี่ยเขาก็เลยไปมองหาว่ามีไอเดียไหนน่าสนใจปรากฏเขาไปได้แรงบันดาลใจมาจากปิ่นโตแบบไทยๆแล้วก็เป็นโต๊ะแบบญี่ปุ่นเอามาต่อยอดว่าจานมันจะซ้อนกันยังไงกล
ลายมาเป็นถาดคอนโดแดงแบบทุกวันนี้ที่เราใช้กันอยู่นี่แหละมันก็เลยประหยัดที่ไปเยอะแล้วก็ปลอดภัยขึ้นด้วยนะคะแล้วที่ต้องเป็นสีแดงเนี่ยเพราะว่าเมนูของ MK เนี่ยเป็นเนื้อสัตว์เยอะเนื้อสัตว์บางชิ้นมันก็มีแบบเลือดแดงน้ำบ้างมันจะได้ดูดีเข้ากับเนื้อสัตว์วัตถุดิบเนี่ยต่อให้ดิบก็จะได้ยังดูน่ากินอยู่แล้วพอสิ่งนี้มันออกมามันตอบโจทย์มากๆเขาก็เลยใช้เป็นคอนโดแดงยาวมาถึงทุกวันนี้นี่แหละค่ะและอีกหนึ่งหัวใจเลยนะที่ทำให้ MK เป็นที่จดจำแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนชื่นชอบมาถึงทุกวันนี้ก็คือน้ำจิ้มสุกี้ของ MK ทุกคนคือน้ำจิ้มสุกี้ของ MK อ่ะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็เอาจริงๆเราชิมน้ำจิ้มสุกี้เราต้องรู้ว่าเอ้ยนี่น้ำจิ้ม MK ซึ่ง MK เนี่ยเขาสามารถรักษามาตรฐานของเขาได้ให้น้ำจิ้มสุกี้เขารสชาติเหมือนกันตลอดเวลาไม่ว่าจะไปสาขาไหนเวลาไหนเราจะรู้ทันทีว่าน้ำจิ้ม MK รสชาติแบบนี้ใครชอบปรุงแบบไหนก็สามารถปรุงได้โดยไม่ต้องไปชิมก่อนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าโอเคน้ำจิ้มมันรสชาติแบบนี้ถ้าเราใส่มะนาว2หยาะใส่พริกเท่านี้ใส่กระเทียมเท่านี้มันจะได้รสชาติแบบที่เราชอบแล้วในร้านเนี่ยก็ยังมีน้ำจิ้มหลากหลายอย่างน้ำจิ้มเด็กนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของ MK ไม่แพ้กันเลยค่ะว่าแต่ชอบน้ำจิ้มไหนกันคะซึ่งความเป็นมาตรฐานแบบเนี้ยก็คือปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้เราเนี่ยไว้วางใจแล้วก็ทำให้เรารู้สึกผูกพันกับ MK เพราะมันกลายเป็นรสชาติในความทรงจำของพวกเราที่มันไม่เคยเปลี่ยนไปอะทุกคนไหนจะเรื่องครัวกลางที่เขาใช้ควบคุมคุณภาพวัตถุดิบทำให้มีระบบคัดสรรวัตถุดิบที่สดใหม่แล้วก็มีคุณภาพสูงตลอดเวลาอีกแล้วอย่างการจัดชุดผักของเขาอะเวลาที่เขาจัดบอกว่าอันนี้ชุดผักสุขภาพเขาไม่ได้ตั้งแค่ชื่อนะคะผักในนั้นนะคือผักเพื่อสุขภาพจริงๆ MK เนี่ยนะคะเขารับผักคุณภาพดีมาผ่านกระบวนการตัดแต่งมาล้างจนเรามั่นใจได้เลยว่าผักที่เขาใช้เนี่ยสะอาดแล้วก็ปลอดภัยแน่ๆพูดง่ายๆว่าของในร้านเนี่ยนะต้องสดใหม่มีคุณภาพสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะเบื้องหลังครัว MK นี่แหละค่ะก็คือปัจจัยเบื้องหลังความอร่อยที่เชื่อถือได้นะคะยังไม่พอนะทุกคนแม้แต่เพลงโฆษณา MK อ่ะมันยังกลายเป็นเพลงในความทรงจำพวกเราเลยอ่ะคือวิวขึ้นให้คำเดียวนะบอกเลยว่าติดหูทุกเพศทุกวัยถ้าเกิดทันนะคะอ่ะแค่นี้พอกินอะไรกินอะไรกินอะไรนั่นแหละค่ะทุกคนต่อได้ว่าไปกิน MK คือจะเด็กอนุบาลหรือจะผู้ใหญ่อ่ะเชื่อวิวเถอะถ้าวิวขึ้นคำ3 คำเนี้ยไม่มีใครสามารถอ่าน3 คำนี้ได้ว่ากินอะไรกินอะไรกินอะไรแบบไม่มีสติถ้าไม่มีสติในหัวเราจะต้องเป็นกินอะไรกินอะไรกินอะไรไปกิน MK แน่ๆนะคะมีมเนี้ยทุกวันนี้ทุกคนยังเล่นกันอยู่เลยคิดดูว่าโฆษณาเขาไม่ได้ใช้โฆษณานี้ตั้งนานแล้วอะและนี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ทำให้ MK ไม่ใช่แค่ร้านอาหารแต่มันคือความทรงจำร่วมของครอบครัวไทยตั้งแต่วัยเด็กไปจนท่านถึงผู้สูงอายุเลยนะคะอย่างที่เขาชอบพูดแหละค่ะว่า MK ช่วงเวลาแห่งความอบอุ่น MK เนี่ยก็เลยมักจะเป็นร้านอาหารที่คนไทยเนี่ยเลือกเองโดยที่ไม่ต้องเลือกเพราะว่าความรู้สึกมันพาไปนะคะแล้วการที่เขาอยู่มาได้นานขนาดนี้แล้วยังครองใจลูกค้ามาได้ตลอดเนี่ยก็เป็นการพิสูจน์ DNA ของ MK ตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้ที่เขาจริงใจกับลูกค้ารู้สึกกับลูกค้าเหมือนคนในครอบครัวแล้วเขาก็ยังรักษาคุณภาพแบบนั้นตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้ค่ะนี่แหละค่ะสาเหตุที่ทำให้มีคนรัก MK แล้วก็ทำให้ MK อยู่คู่กับครอบครัวไทยมานะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงเรื่อง MK เนี่ยวาระแห่งชาติมากเนื่องจากเราแทบทุกคนเคยกิน MK นะคะดังนั้นเวลามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับรสชาติเกี่ยวกับวิธีการต้ม MK เนี่ยมันเป็นประเด็นระดับชาติตลอดคือเอาง่ายๆวิวเนี่ยนะเวลาไปกินข้าวกับเพื่อนกลุ่มใหม่ๆแล้วกิน MK อ่ะจะมีแบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเพราะทุกบ้านมีสูตร MK ของตัวเองอย่างบางบ้านเขาจะเริ่มจากการลวกเนื้อสัตว์ก่อนเพราะว่าเนื้อสัตว์สุกยากบางบ้านเขาจะต้องแบบเอาผักลงก่อนเยอะๆให้ผักสุกแล้วค่อยเนื้อสัตว์ลงกับกระชอนบางบ้านแบบเอาทุกอย่างโปะรวมกันแล้วปิดฝาเพื่อให้เดือดเร็วหนักสุดเลยจำได้มาหลายปีก่อนที่มีคนเถียงกันเรื่องบะหมี่หยกอะว่ามีหยกต้องลวกก่อนหรือไม่ลวกก่อนคิดดูว่าแค่เรื่องหมี่หยกอะเป็นวาระแห่งชาติคนเถียงกันทั้งประเทศขนาดไหนก็เพราะว่าแทบทุกคนเคยกินหมี่หยกและแทบทุกคนมีวิธีการกินหมี่หยกในความทรงจำของตัวเองตั้งแต่เด็กไงนี่แหละค่ะคือสาเหตุว่าแต่ทุกวันนี้มันมีคำตอบเองนะว่าหมี่หยกลวกไม่ลวกคนลวกหรือไม่ลวกหมี่หยกคะลองคอมเมนต์มาคุยกับวิวด้านล่างหน่อยค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ